หนูโตเป็นสาว ห่ว เนี่ย ห่วงค่ะแล้วก็เป็นห่วงเขาบอกว่าหนูยังแบบเลือกได้ไม่ดีเท่าไหร่อะสเปคหมายถึงว่าสเปคอะ สเปคยังไง หนูอะ สเปคยังไงที่ หนูอะจะชอบคนแบบคารมดีแล้วพอเวลาเขาถามหนูว่าชอบแบบไหนหนูก็จะบอกอย่างนี้เขาก็จะแบบน่าเป็นห่วงละถ้าสเปคเป็นนี้เริ่มน่าเป็นห่วงก็จะแบบคอยแบบแอบดูให้ ถ้าคาลมดีมันจะมาฟ้องเจ้าชู้ไง ก็ชอบมันอีกมันเขินเวลาแบบว่าเขารู้เขาเหมือนเขาเป็นไงว่ามีคนมาจีบก็จะมีคนที่แบบว่าเรียบร้อยไม่ถูกพูดเยอะไปปะหนูก็เก็บไม่ค่อยอยู่ถ้าเจอแบบว่า เจอในแบบที่ใช่ ใช่ แต่ตอนนี้หนูก็โสดเลย อันนี้คือยุ่งมากแบบไม่มีเวลาไปใจบางกับใครเลย จีบได้ไหมคะ ได้ ทำไม ดันพี่ชายก่อน ใช่ผ่านพี่ชายก่อนก็ผ่านคุณแม่แม่ส้ม แม่ส้มก่อนด้วย ใช่